มีท่านี้ด้วย มาแล้วครับ หน้า อันนี้มันออกแนวเขาเรียกอะไรหน้าเหมือนจะร้องไห้ วันนี้จะมาทดลอง install custom node นี้นะครับ น่าจะนี่ VNCCS collection อันนี้โอเค อันที่เขียนว่า 0.43 ก็ใช่นี้ไปก่อนก็ถามว่า custom node นี้คืออะไรมันเหมือนมันมีตัวช่วยในการทำโพสต์ทำอะไร เดี๋ยวลองมาเล่นดูกันนะครับพอ install นั่นเนี่ยเสร็จเราก็จะ refresh หน้าจอนะครับรันพอร์ตวิธี install เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ใน description นะครับผมจะแปะลิงก์วิธี set run port และวิธี set config UI ไว้ให้เรามาทดลองดู custom node ที่เราลงมาใหม่เมื่อกี้มีอะไรบ้างซึ่งผมก็มาทดลองกับเพื่อนตอนนี้เลยนะฮะมันก็จะมีโมสำหรับ Quen Bbox Model Manager Post Studio อันนี้ทดลองนี้ก่อนเลยของดีที่อยากทดลองว้าหน้าตาถ้าเกิดใครเคยเล่นสมัย Stable Diffusion A11111 อะไรพวกนั้นนะฮะใช่ไหมมันก็จะเคยมีPost Studio ซึ่งเราสามารถดัดเพื่อนๆน่าจะรู้จัก Post My Art เว็บไซต์นี้ใช้นี้ประจำเวลาเราจะสร้างอะไรกับ ControlNet เราจะต้องมีเหมือนมี Action มีเรียกว่าการท่าทางใช่ไหมจะทำ Action ก็เว็บนี้เป็นเว็บหนึ่งที่ดีมากเพื่อนๆสามารถมาโหลดโพสต์ได้ตรงนี้ซึ่งเขามี Preset นู่นนี่นั่นให้เพียบเลยเชียงโมเดลโพสมันมีทั้งฟรีและไม่ฟรีอะไรเงี้ยเราก็ทดลองดูเราสามารถเรียกว่าดัดแขนดัดขาเข้าได้ตามไอเนี้ยวงกลมถ้าเพื่อนสังเกตหรือไม่ก็ถ้าเกิดไม่เอาอันนี้เราก็ไปโหลด preset มาที่มันเราทำมาไว้อยู่แล้วอันนี้ก็คือการเรียกว่ามีหุ่นเอาไว้เป็นต้นแบบใช่ไหมแล้วเราก็ใช้หุ่นนี้เอาไปใช้กับ ControlNet ได้อีกทีแต่ไอ้นี่โอเคมาละอันนี้มันส่งภาพเป็น image นะเราก็ต่อกับ preview ก็ได้สมมติง่ายๆทดลองเจนดูว่ามันต้องการโมเดลอะไรไหมโอเคไม่ต้องการมันแค่มีตัว preview ให้ดูก็มาดู parameter male female มีอายุให้ด้วยเหรอโอเคอายุ90 ปีจะเก๋ยังไงไม่แน่ใจว่ามันใช้ยังไงตรงนี้เวทตัวคนจะดูอ้วนขึ้นกล้ามเนื้อสูงปรับส่วนสูงโอ้เป็นเปรตเลยสูงเกินปุยทดลองดูก็เดาว่าเราควรจัดโมเดลให้อยู่ภายในกรอบสีส้มๆของเขาเดี๋ยวมันทำมุมกล้องได้ไหมเพราะงั้นส่วนสูงลดลงหน่อยโอเคให้มันอยู่ในกรอบสีส้มสูงไปเดี๋ยวมันใหญ่ๆเกินมีเฮดไซส์ด้วย ไอ้มนุษย์หัวโตทดลองดูโอเคเอาไว้เล่นเป็นแบบตัวอะไรสักอย่างมีอะไรกันโมเดลโรเตชันไอ้นี้น่าจะควบคุมมุมกล้องได้ไหมเกี่ยวไหมถ้าเราเอามุมกล้องประมาณนี้นะโอเคเนี่ยโมเดลโรเตชันน่าจะเอาไว้คุมมุมกล้องได้ประมาณนี้เวลาเราแคปเจอร์มาก็ลองไปเล่นดูอันนี้ท่านอนนอนตายอะไรประมาณนั้นมีแคมเมราอันนี้เคลื่อนไหวอันนี้ตัวคุมให้อยู่ในกรอบสีส้มๆได้โอเคซูมเข้าซูมออกโอเคถ้าสมมติตัวเรายาวเกินเราก็ย่อมันให้อยู่ในกรอบสีส้มๆนะฮะประมาณนี้นี่ก็รีเซนเตอร์น่าจะรีเซ็ตlist grid อันนี้ไม่รู้คืออะไร
แบ็กกราวด์สีเปลี่ยนแบ็กกราวด์น่าจะในพรีวิวเวลาเรากดพรีวิวอันนี้จะออกสีแดงฮะเนี่ยโอเคใช่เลยแต่ว่าไอ้กริดคอลัมน์นี้ไม่รู้ว่าคืออะไรทดลองเป็นสีอะไรเกิดได้6กริดคอลัมน์ไม่รู้ว่าทดลองครับก็ไม่รู้เหมือนกันติดไว้ก่อนฮะไอ้นี้ไม่รู้คืออะไรกริดคอลัมน์ก็มี undo redo reset โอเค reset ทุกอย่างมาผม default พอนี้หัวโตสมมติหัวโตออกนอกนะแล้วก็ย่อมันเข้ามาให้มันอยู่ในกรอบสีส้มอะไรประมาณนี้อันนี้แสงเงาว้ายสุดยอดสุดโคยอันนี้ตัวควบคุมแสงเงาแล้วเนี่ยแจ่มเวอร์แอมเบียนโอเคก็เรียกว่าสุดยอดคุมแสงนี้ได้ด้วยนี่คุมshadow and light โอเคไม่แน่ใจว่าจะมีผลกับพวก depth แบบไหมการคุมตรงนี้นะเดี๋ยวลองมาทดสอบกัน describe your scene describe your scene ด้วยเหรอcity city town city town shopping mall มันจะสร้างแบ็กกราวด์ให้เราด้วยหรอจะดีเกินปุยมุ้ยไม่ใช่นะ Lightning Prompt นี่ลองดู Display ผมจะใช้ Display Anything ของ RG3 เขาน่าจะส่งค่าพร้อมออกมาจากนี่ในใช่ด้วยก็เราเอาไว้คุม Control Net ด้วยรูปนี้อะไรประมาณนี้ก็ draw image from image to โอเคอันนี้เอาไว้ใช้กับพวก Qwen image edit มันสร้างพร้อมนี้ให้อัตโนมัติ image 2ครับเวลาเราสร้างเล่นกับพวก Qwen image edit 2-3 รูปโอเคเดี๋ยวเรามา install Qwen image edit workflow กันนะครับนี่ผมต้องการเวอร์ชันนี้โอเคตัวใหม่ล่าสุดโอเคเราก็จะมันเขียนใน Qwen image edit 2511อันนี้กดดาวน์โหลดนี่ก็อันนี้สำหรับบน Runpod นะฮะมันมีปุ่มนี้ผมลงเอาไว้ให้ในสคริปต์ผมละสำหรับใครที่อยากรู้วิธี install คำ Free UI แบบเรียกว่าสะอาดใสๆก็ไปดูในคลิปใน description นะครับผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก็อย่างที่บอกคือส่วนตัวผมไม่มีคอมพิวเตอร์ผมจะใช้ Runpod เป็นหลักในการเล่นกับ Comfy UI นะแล้วก็จะมีหลายๆคนที่มีปัญหาว่าผมใช้ Windows แล้วมัน Error แน่นอนครับผมเพราะว่าไอ้เจ้า Runpod มันใช้ Linux นะฮะเพราะงั้นบางคำสั่งที่ผมแชร์ให้ดูในนี้บนคลิป Tutorial ที่ผมแชร์นะส่วนใหญ่มันเป็นคำสั่งสำหรับ Linux แต่ว่าบน Windows คำสั่งก็จะคล้ายๆกันวิธีแก้ไขของเพื่อนที่ใช้ Windows ก็อาจจะเอาคำสั่งของผมเนี่ย ChatGPT ว่านี่เป็นคำสั่งบนเขาใช้บน Runpod Linux แต่ฉันใช้ Windows 11 Python เวอร์ชัน 3.11 อะไรเงี้ย Python เวอร์ชันตึ๊ดๆคือไปบอก ChatGPT ให้หมดว่าเราใช้เวอร์ชันอะไรแล้วบอกว่าฉันต้องใช้คำสั่งอะไรบน Windows อะไรอย่างเงี้ยฮะแล้ว ChatGPT มันจะปรับคีย์เวิร์ดหรือปรับสิ่งที่ใน Windows มันควรจะพิมพ์เพราะว่ามันจะพิมพ์คำสั่งไม่เหมือนกันนะฮะจะแตกต่างกันนิดหน่อยก็หรือไม่ก็บางคนใช้ Comfy ไว้แบบ Portable ไอ้นั่นก็จะอีกคำสั่งหนึ่งเลยฮะส่วนถามว่าทำไมผมไม่ใช้ Portable Version ก็เพราะว่า Portable มันถูกฟิกเวอร์ชันพวกPython อะไรมาเรียบร้อยแล้วเราแก้ไขหรือเล่นโมเดลใหม่ๆไม่ได้เพราะงั้นผมจะไม่ค่อยใช้พวก Portable Version ผมจะไปใช้วิธีgit clone ธรรมดาเลยเอาโค้ดสดๆที่เขาอัปเดตล่าสุดเอามาใช้ซึ่งตรงนั้นมันจะ support พวกโมเดลใหม่ๆ custom node ใหม่ๆอย่าง custom node แบบนี้บางที Portable Version อาจจะ
ไม่รองรับอะไรเงี้ยผมเดานะฮะเพราะว่าเขาจะฟิกเวอร์ชันมาให้ซึ่งตรงนั้นมันจะเป็นเรียกว่ามันไม่ค่อยยืดหยุ่นแต่มันเหมาะสำหรับเพื่อนใหม่การที่ไม่ต้องยุ่งยากเรื่อง install ประมาณนั้นแต่มันจะเล่นอะไรใหม่ๆไม่ค่อยได้ครับอันนี้มันเพิ่ง install โมเดลเดี๋ยวรอสักครู่โอเคเราก็จะ refresh plate ของเรา1 รอบเพื่อให้โมเดลเขาเข้าที่เข้าทางชีวิตง่ายขึ้นด้วยการจิ้มโหลดใช่ไหมโอเค Qwen Image Edit มันเป็นตัวคล้ายๆถ้าใครใช้ Nano Banana คล่องๆอันนี้ก็จะคล้ายๆกันฮะซึ่งอันนี้จะเป็นโน้ตที่เขาโน้ตนู่นนี่นั่นก็เพื่อนๆอ่านได้ว่ามันคืออะไรก็คือเขาจะบอกว่าวิธีดาวน์โหลดโมเดลเราควรไว้ตรงไหนอะไรเงี้ยแต่นี้เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็กดลงไป Change Furniture โอเคก็เราก็เล่นกับรูปอะไรก็ได้ที่เรามีนี่รูปผมเพิ่งเจนมาใหม่เดี๋ยวทดลองเจน change the clothes แล้วกัน dress clothes dressing dress in image 1 firm material โอเคเราลองไปหาชุดเดี๋ยวลองไปหาชุดเสื้อหาใน Pinterest ก็ได้เข้า Pinterest source image ที่เราเอามาใช้เล่นได้ search ใช้คีย์เวิร์ดนี้ firm material dress fashion เข้าไปด้วยโอเคเอาชุดไหนดีโอ้ชุดนี้ฮารุฮารามไปไหมเอาง่ายๆก่อนแล้วกันเอาดูเป็นนี่เอาดูเป็นก็เพื่อนๆก็มาเวลาอยู่ในภาพในอินเทอร์เน็ตเพื่อนต้องกดคลิกขวา copy อะไร copy image ให้มันจะบอกว่า copy image แล้วเราก็จะมาในแปะที่โหลดโมเดลอันนี้ไม่ใช่โหลดโมเดลโหลด image คลิกทีนึงจะเห็นกรอบขาวๆใช่ไหมเพื่อนๆกด Ctrl V ไปเลยเดี๋ยวมันจะ paste เนี่ยมันคือว่า paste image ให้คลิกเราก็บอกว่าchange dress นี่คือ image 1ก็คือนางแบบเราใช่ไหมแล้ว image 2จะเป็นเราก็แค่ทดลองเจนไปหรอกเดี๋ยวไปดูหลังบ้านหน่อยเขาเซตอะไรไว้อันนี้เขาใช้เควนตัวเต็มไม่ใช่ตัวลอล่าโอเคไอตัวลอล่าน่าจะอันล่างตัวนี้เขาน่าจะเซตลอล่าไว้4 สเต็ปเดี๋ยวเราใช้นี่ดีกว่าเร็วดีเดี๋ยวโอเคปล่อยให้มันเจนใหม่จริงๆมันเหมือนกันแล้วฮะแต่ว่าอันนี้มันจะเร็วกว่าเพราะมันมีลอล่าไลนิ่งลอล่าที่ผมหมายถึงคืออันนี้ไลนิ่ง4 สเต็ปคือมันเป็นตัวช่วยลดรอบในการเนี่ยสเต็ปในการเจนถ้าเกิดกลับไปดูโมเดลที่เราใช้อยู่ณตอนนี้ใช่ไหมโมเดลข้างบนนี้ workflow นี้ข้างบนถ้าเพื่อนสังเกตเห็นไหมมันใช้ตั้ง40 สเต็ปซึ่งเวลาเราเจนมันจะใช้เวลานานค่อนข้างนานแต่ข้อดีตรงนี้คือถามว่ามันต่างกันยังไงมันต่างกันตรงที่ไอ้พวกแบบเนี้ยมันจะมีจำนวนสเต็ปเยอะนั่นหมายถึงคุณภาพจะดีกว่ามันมี CFG 4นั่นหมายถึงว่ามันจะคุมพร้อมเรื่อง Negative Prompt ได้ด้วยเพื่อนๆสามารถหา Negative Prompt มาใส่ได้คือมันจะอิงคีย์เวิร์ดที่เราใส่เข้าไปมากกว่าประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดมาใช้ตัวที่ Lightning มันก็คือตัวเล็กช่วยเจนไวๆคือเอาไปทดสอบนู่นนี่นั่นฮะตัวล่างเนี่ยแล้วมันจะไม่สนใจกล่อง Negative Prompt อะไรเงี้ยแต่โมเดลใหม่ๆเดี๋ยวนี้มันทำมาค่อนข้างดีแล้วมันไม่จำเป็นต้องมี Negative Prompt ก็ได้ยกเว้นเวลาเราเจนไปเรารู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มันไม่ควรมีในภาพเพื่อนๆสามารถเอา Negative Prompt มาใส่ในกล่องนี้ซึ่งมันก็จะยิงข้อมูลเข้าใส่ Negative Prompt ในนี้แล้วมันก็จะทำงานของมันไปอะไรประมาณนั้นนะครับแต่นี่มาดูจำนวนสเต็ปที่มันใช้นะ40 สเต็ปหนึ่งมันใช้เวลาประมาณ5 วินาทีก็5 คูณ 40เท่าไหร่5 4 20 200 วินาทีก็เกือบ3 นาทีต่อรูปซึ่งถ้าเราแค่ทดสอบด่วนๆเราก็ไม่จำเป็นต้องไปรอ3 นาทีใช่ไหมเอา4 สเต็ปก็ประมาณ15 วิก็เสร็จแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็เดี๋ยวมาทดสอบให้ดูเป็นในตัวเลยก็ได้ว่ามันต่างกันยังไงก็สิ่งที่สำหรับเพื่อนใหม่ผมว่าแนะนำไอ้นี่เป็น workflow ของ Qwen Image Edit นะฮะ
ราะหน้าที่ของ Qwen Image Edit ก็คือเราสามารถ edit เหมือน Nano Banana เลยเราพิมพ์พร้อมที่เราอยากจะเปลี่ยนนู่นนี่นั่นเช่นเพิ่มหมวกใส่แว่นตาเราก็พิมพ์ไปเลย The woman in image 1 wearing หรือใส่พิมพ์ไทยก็ได้นะไอ้ Qwen ตัวโมเดลตัวนี้มันอ่านภาษาไทยได้ก็พิมพ์ภาษาไทยได้เลยว่าให้ผู้หญิงในรูปใส่หมวกสีแดงให้ผู้หญิงในตัวอย่างที่เราก็ทำอย่างนี้เราบอกว่า change dress in image 1ก็เปลี่ยนเสื้อใน image ที่1ให้เป็น flare material ใน image ที่2เพราะงั้นสิ่งที่เราคาดหวังนะฮะมันควรจะได้ชุดสีขาวโดยที่หน้าผู้หญิงคนเดิมคนนี้ควรเป็นคนนี้นะฮะประมาณนั้นแล้วก็ท่าโพสอะไรควรจะเหมือนเดิมนั่นสิ่งที่ผมคาดหวังแต่ถ้าเกิดมันไม่ได้เหมือนตามที่เราคาดหวังนั่นแหละเราต้องมาเล่นกับการปรับแต่งโน่นนี่นั่นอีกทีนึงคือเขาทำใน subgraph มันคืออะไรคือ workflow ของ Coffee UI ถ้าเกิดเราระเบิดมันออกมาเพื่อนๆก็มาไว้ตรงที่ว่างๆแล้วกดปุ่มนี้ว่าตุ้มเข้ามาเห็นไหมฮะมันจะขยายก็คือมันช่วยแอบไม่ให้มันลกลุงลังว่าไงๆส่วนไอ้กล่องพวกนี้จะเป็นโน้ตนู่นนี่นั่นที่เขาโน้ตเอาไว้ว่าเราควรทำอะไรยังไงก็ดูอย่างนี้ก็ได้เราจะได้ดูไปในตัวก็ได้แล้วเราค่อยย่อทีหลังเก็บไว้ก็วิธีย่อกด Ctrl บนคีย์บอร์ดแล้วกดลากเมาส์อย่างนี้ก็เป็นกล่องแล้วก็กดปุ่มนี้ตุ้มมันก็จะรวมกลับไปเป็นสับกราฟเหมือนเดิมประมาณนั้นนะครับนี่มาแล้วโอ้เป็นไงจัมเวอร์ไหมจัมเวอร์หน้าเหมือนเดิมแต่ได้ชุดจากรูปที่2มาแล้วเห็นไหมฮะนี่คือข้อดีของตัวนี้แล้วอย่างเมื่อกี้เราเพิ่งไปทำสับกราฟใช่ไหมจะเห็นว่ากล่องข้อความข้างนอกมันไม่มีให้เรากดเข้าไปดูข้างในนี่กดปุ่มนี้ซึ่งวิธีจะให้กล่องแล้วก็นี่มาต่อกับนี่ช่องนี้ให้ถูกอย่างนี้พอออกไปข้างนอกหรือวิธีออกไปข้างนอกเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นตรงนี้2อันใช่ไหมตอนนี้เราอยู่ใน sub folder หรือ sub graph แล้วก็กดตรงนี้ออกมาก็ออกมาข้างนอกนี่ตอนนี้เราก็จะมีกล่องเอาไว้เขียนพร้อมได้ละประมาณนั้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะกด Ctrl B เพื่อ bypass นี้เดี๋ยวเราลองทำเหมือนเดิมใช้พร้อมเดิมนะฮะก็คือ copy พร้อมนี้มาซึ่งอันนี้มันจะใช้แค่4สเต็ปก็เมื่อกี้ที่เราเจนกันเมื่อกี้ใช้เวลา318วินาทีนะครับทั้งหมดมาดู workflow โดยใช้4สเต็ปจะใช้เวลาเท่าไหร่ซึ่งตอนนี้เราจะใช้ workflow ข้างล่างที่มี Lightning Lora เป็นตัวช่วยโมเดลให้มันทำงานได้เร็วขึ้นตัวเสริมอะไรอย่างเงี้ยมันเรียกว่า Lora ก็คือเป็นโหนดอีกโหนดหนึ่งที่เขาใส่เพิ่มเข้ามาตรงนี้แล้วมันเป็นโมเดลหนึ่งมันช่วยให้คือถ้าเกิดเราเอาเรียกว่าไม่มี Lora แล้วเราไปใช้4สเต็ปภาพอาจจะเบลอและแตกอะไรประมาณนั้นฮะแต่ถ้าเกิดเราเอาLoraเข้ามาช่วยมันช่วยดึงข้อมูลให้อัตโนมัติได้เร็วขึ้นประมาณนั้นแล้วก็เหมือนเดิมนะLoraพอใช้Lora4สเต็ปปุ๊บได้ภายใน4สเต็ปแล้วก็ได้รูปออกมาก็เปรียบเทียบนะฮะก็คือจะได้เหมือนกันคล้ายๆกันนะฮะประมาณนี้นี่คือ40สเต็ปถามว่ามันต่างกันไหมมันก็แทบไม่ต่างกันเลยเรื่องแสงเรื่องสีอาจจะแน่นอนเรื่องเรียกว่าอะไรรูปแบบอันนี้จะเห็นถ้าสังเกตดีๆนี่สีจะขาวกว่าอันนี้จะมีความเป็นสีจะล้อไปกับธรรมชาติสีภายนอกเห็นไหมมันจะไม่ขาวจั๊วแบบอันนี้อะไรประมาณนั้นอันนั้นก็คือต้องมาทดสอบกันระหว่าง40สเต็ปกับ4สเต็ปว่ามันให้อะไรยังไงต่างกันไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยรวมๆก็เอาไว้ทดสอบนู่นนี่นั่นได้ก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอาไว้ Final Product เรากลับไปใช้โมเดลตัวเต็ม40สเต็ปเนี่ยดูดิฮะมันจะได้ความกลมกลืนในภาพมากกว่านะฮะถ้าเกิดเปรียบเทียบณตอนนี้แค่ทดลอง2รูปแต่โอเคเดี๋ยวเราลองมาเอาตัว Custom Node ที่เราลงไว้เมื่อกี้นะครับก็คือตัว Post ของ VNCC อันนี้ตัว Post Studio โอเคใหญ่
ใหญ่เวอร์มี post library ด้วยโอเคแจมมี post library โอเคคือเราอาจจะไปหา post library ที่ไหนก็ได้ใน post my art เว็บไซต์ก็ได้ มีท่านี้ด้วยลองดูฮะเราจะใช้อันนี้เป็นรูปที่2ใช่ไหมเราก็กดนี้แล้วกันไม่ใช่แล้วก็เอาตรงนี้มาแทนรูปที่2เห็นไหมimageที่2อันนี้เราก็ใช้ image นี้มาต่อลากมาต่อรูปที่2ต่อทั้งบนทั้งล่างกับ positive กับ negative prompt หรือกล่องสีแดงกับสีเขียวให้เหมือนกันนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมมีอะไรบ้างจำไม่ได้ละ layer style นี่มีเครื่องมือใช้เยอะอยู่โอเคพอนั้นเสร็จเรากด restart ทีหนึ่งเราก็มาดูหน้านี่เพื่อเช็คว่ามัน install โอเคไหมว่ามัน restart อะไรโอเคไหมส่วนใหญ่โหนดพวกนี้มันจะทำค่อนข้างไม่ค่อยมีปัญหานะเท่าที่ผมทดลองโอเค restart เสร็จเราจะมี IP address นี่เรากลับไปหน้า config ไว้เรากด refresh หน้าจอทีนึงเดี๋ยวผมต้องการก็คือหลักๆเราจะมี prompt อันนี้อันหนึ่งกับ prompt ของอันนี้อันหนึ่งเอามาจอยกันtext joy มีไหมอันนี้มันใช้อันนี้ก็ได้ text joy โอเคผมจะสร้างmulti line มีไหม multi line string multi line อันนี้มั้งอันไหนได้มั้งวะโอเคประมาณนี้ string multi line มาใส่ในนี้แล้วก็เอา text อันนี้มาใส่ใน text ที่2อันนี้โอเคแล้วก็อันนี้มาแปะในนี้โอเคนะฮะก็คือผมจะเอา prompt อันนี้มาใส่เนี่ย change address in image 1 to the material image 2โอเคแล้วก็ใน image 2มันจะมี prompt ของเขาก็ใช้ display นี่ก็ได้ display anything เอาไว้เช็คว่ามันเป็น prompt อะไรออกมาโอเคนะประมาณนี้แต่ว่ามันจะส่งค่านี้เข้าไปใน text joy text joy จะเอา prompt ด้านบนและ prompt ด้านล่างมาใส่แล้วเราก็จับไปยัดในตัว text prompt หลักประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นถ้าเกิดเราเช็คตรงนี้อีกรอบนะก็ display anything อันนี้เอาไว้ทดสอบเช็คโน่นนี่นั่นก็มันจะเอา text prompt มารวมกัน draw character from image ที่2 strong เราจะเป็น prompt สุดท้ายที่มันจะสร้างให้เราอะไรประมาณนี้ฮะมันจะรวมก็คือ text เนี่ย change image 1 to the first material in image 2แล้วก็ prompt ที่2ที่ผมเอามารวมกันก็ประมาณนี้เราก็จะมาลองดูว่า prompt ที่รวมกันแล้วจะสร้างรูปภาพแบบไหนออกมาส่วนใครที่เป็นคนใหม่แล้วก็งงว่ามันคืออะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมก็คือ Comfy ไว้เป็นเว็บ Open Source อันหนึ่งที่เราเอามาใช้เจนรูปภาพได้เจนวิดีโอได้เจนเสียงได้เจนเพลงได้เจน text ได้ edit ได้ ทำได้ทุกอย่างแล้วที่เหลือที่สำคัญมันฟรีถ้าเพื่อนๆมีคอมที่บ้านนะฮะก็คือฟรีแต่ของผมไม่มีคอมผมก็เลยมาใช้Lamport ซึ่งค่าบริการก็ตกประมาณชั่วโมงละ20 บาทต่อชั่วโมงโดยประมาณก็ถือว่าเอาไว้เล่นอะไรทำอะไรได้ทดสอบอะไรได้ก็ไม่ค่อยแพงมากไม่จำเป็นต้องไปซื้อคอมหลักหมื่นหลักแสนนะที่มีการ์ดจอแรงๆหรือคนที่งบไม่พออะไรเงี้ยผมก็ส่วนตัวผมเดินทางบ่อยแล้วก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านก็เลยไม่ค่อยคุ้มที่จะลงทุนซื้อคอมอะไรประมาณนั้นใช้แล็ปท็อปตัวเดียวก็พอแต่แล็ปท็อปตัวนี้ที่ใช้คือ MacBook มันเก่าเร็วเรียกว่าไม่ค่อยคุ้มถ้าผมจะซื้อคอมใหม่ก็ใช้นี่แหละง่ายสุดสะดวกสำหรับผมโดยประมาณก็เลยเอาไว้แชร์ไว้เล่นอะไรได้มาลุ้นกันว่าจะได้รูปภาพแบบไหนโอเคมันจะได้พร้อมอันนี้เราลืมไปอันนี้มันเป็นรูปเรียกว่าเราต้องใช้ Control Net คุมแล้วมั้งทั้งนั้นหรือไม่ก็เราต้องบอกว่า prompt ตัวนี้มันใส่ prompt ได้ด้วยบอกมันว่า use same background
as image 1 ลองดูเพราะว่าเมื่อกี้มันจะใส่พร้อมอันนี้มาให้ประมาณ background dark shadow มันเป็นเหมือน default ของเขาทดลองดูนะฮะว่าถ้าเกิดเราเขียนพร้อมว่าsame background as image 1 มันจะออกมาไหมอันนี้มาละ The background is dark and shadow and deep with no secondary illumination same background as image 1 ทดลองดูกันคือเราหลักๆเราอยากจะให้มันเรียกว่ารูปที่1ทำท่าเหมือนรูปที่2เราก็ต้องบอกว่า change the dress and pose in image 1 to the fur material and pose in image 2 สมมติผมเพิ่มไปอย่างนี้ทดลองดูผมไม่แน่ใจว่าจะเอาไอ้หน้าขาวออกไปยังไงอันนี้ฮะมันจะมีพร้อมนี้มันออกมาอยู่ draw character from image to strong power white เนี่ย lightning เหมือนเป็น default อะไรสักอย่างหนึ่งที่อันนี้อาจจะไลท์ตรงนี้มั้งดังนั้นถ้าเราทดสอบไลท์โอเคลองเอาสีออกโทนวอมก็ลองมันจะให้พร้อมใหม่ไหมวันนี้เป็นพร้อมเหมือนบอก lightning come from eye level มันจะเปลี่ยนเป็นโทนสีส้มcopper โอเค lightning เราคุมพร้อมจากไอ้นี้ได้ด้วยแสงgood job เจ้าของต้อง thank you มากๆ developer ทำมาให้โคตรดีเลยนะฮะคุณก็เนี่ย VNCC-S สุดยอดมากครับพร้อมอันนี้โน้ตอันนี้ก็ลองดู มาแล้วครับ เป็นไง อันนี้คือมาเกิดจากการพร้อมที่เราใช้พร้อมอันแรกเมื่อกี้ลืมดู เป็นยังไงฮะอันนี้แค่ยังขนาดยังไม่ใช้ Control Net นะครับโอเคเป็นไงฮะโหสุดยอดคุมแสงได้ด้วยแสงในที่นี้หมายถึงมันเกิดจากพร้อมนะไม่ใช่เกิดจากแสงจากอันนี้โดยตรงก็คือมันมาจากพร้อมเนี้ยแล้ววิธีคุมพร้อมเราแค่กดตำแหน่งเห็นไหมฮะสมมติเราเอาแสงมาจากอันนี้น่าจะเป็น intensity นะโอเคแสงแรงแค่ไหนสมมติลดเหลือสัก 1.3 แสงยิงมาจากด้านล่างมีไลท์2ด้วยโหแอดซอสโอเคแอมเบียนไลท์พอยถ้าสมมติเอาแสงสีเย็นโอเคแล้วอันนี้จุดนี้ฮะแสงสีวอร์มผมยิงจากด้านล่างเดี๋ยวผมขอยิงจากด้านข้างประมาณนี้ยิงใส่หน้านางแบบลองดูซึ่งเราน่าจะได้พร้อมแสงตรงนี้2แสง lightning โอเคนะมันก็จะเป็น gentle copper light come from low front นี่คือแสงหลัก dark shadow deep with no secondary illumination โอเคมันยังไม่ออกนะไอ้แสงอันที่2ไม่แน่ใจก็ทดลองดูฮะผมก็เพิ่งลองกับเพื่อนๆครั้งแรกเลยฮะอันนี้แต่ก็นะฮะให้ความเป็นแสงยิงมาจากด้านขวาเดี๋ยวอันนี้เรายิงแสงมาจากด้านล่างลองดูจะเป็นไงโอเคนะฮะโอเคภาพนี้เห็นไหมสังเกตแสงจะยิงมาจากด้านล่างก็เราจะได้แสงใบหน้าด้านนี้เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ผมยิงแสงมาจากด้านข้างด้วยเลยด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าพร้อมไม่ได้ออกอันนี้ต้องไปทดลองซึ่งมันมีให้ใส่เนี่ย add light source อีก ไลท์ที่3ก็คือถ้าเกิดในเชิงแบบสตูดิโอมันจะมีแสง
คีย์ไลท์ริมไลท์แล้วก็ฟิลไลท์อะไรเงี้ยสมมติคีย์ไลท์เราให้แสงมาจากเนี่ยด้านเยื้องด้านมุมด้านล่างซ้ายเอา intensity ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเอาสัก3เอาแรงๆไปเลยแล้วก็ไลท์อันนี้2สัก1.7ทดลองให้เป็นฟิลไลท์ที่ประมาณหนึ่งอันนี้ผมมั่วไปกันเอายิงมาจากด้านเฉียงด้านนี้แล้วกันแล้วก็เอามุมเยื้องลงเล็กๆอะไรประมาณนี้ทดลองดูแล้วก็ริมไลท์ผมอยากได้มาจากด้านหลังเอาแสงขาวเอาแบบเหมือนดวงอาทิตย์ลอง5ไปเลยอันนี้มีเรเดียสโอเคทดลองอันนี้ไม่รู้นะฮะประมาณนี้เพราะงั้นเราจะใช้คีย์3คีย์ไลท์แล้วก็มาทดลองดูมันจะเป็นพร้อมยังไงออกมาmove from low แต่ว่าพร้อมนี้ไม่ออกนะฮะพวกไลท์ที่2กับ3มันออกแต่ไลท์อันแรกเราอาจจะใช้วิธีปรับเอาเองก็ได้ทั้งนั้นเขาdeveloper น่าจะต้องแก้ตรงนี้ผมว่านะฮะเราสั่งไป3ไลท์แต่เหมือนมันออกมาแค่คำสั่งแสง1ก็พอเนี่ยแสงที่2กับแสงที่3ไม่ออกก็ไม่เป็นไรก็ไว้แจ้งไปทาง developer ก็ได้ให้เขาช่วยแก้ไขก็เหมือนจะมีแต่แสง1ออกมาอย่างเดียวนะเป็นพร้อมก็น่าจะไม่มีผลกับแสงที่2กับแสงที่3แต่ไอเดียโอเคแหละที่เขาพยายามทำผมว่าเราสามารถสร้างแสงได้หลายแอคชั่นเพื่อก็คือไอ้โหนดนี้มันตัวช่วยเขียนพร้อมทิศทางแสงให้ได้พร้อมโพสอะไรอย่างนี้ให้ได้ draw character from image to ก็เดี๋ยวอาจจะมาลองใส่ controlnet เล่นกันดูฮะโดยใช้ตัวนี้เป็นตัวเหมือนตัวโมเดลควบคุมท่าทางเดี๋ยวผมเวลาเราทำ workflow ให้เพื่อนๆมาตรงนี้ด้วยนะอย่าลืมมาที่ไฟล์แล้วมากด save ไม่งั้นเดี๋ยว workflow ที่เราทำนี่หายหมดเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่เซฟไว้เดี๋ยวมันจะหายพอหายเสร็จเราต้องมานั่งทำใหม่นี่มันจะอยู่ในอันนี้ครับในเทสก็ถ้าเกิดเราไปใช้อันอื่นแล้วเราก็ดึงนี้มาใช้ได้เลยคราวหน้านะครับโอเคเราโดยรวมๆเรารู้แล้วว่ามันทำอย่างนี้ทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวนะอันนี้เป็นนางตัวอะไรเนี่ย โอเคเอาที่สบายใจโอเคเรามันพยายาม copy โพสต์นี้ให้พยายาม copy โพสต์ที่2ให้แต่ว่ามันยังมีท่านั่งแบบโพสต์ที่1อยู่โอเครูปที่1ก็คือรูปต้นแบบเราจะอยู่อันนี้เดี๋ยวก่อนจะไปลง controlnet เราลองมาส่องดูว่าโหนดนี้ยังมีอะไรอีกposition control medium shot wide shot โอเคทดลองดูนะฮะอันนี้เราเปิดอันนี้ใหม่แล้วกันทดลอง position control แล้วต่อกับ display อันนี้ติ่งก็ได้ display นี้ติ่งแล้วก็ทดลองดูว่ามันจะสร้างพร้อมอะไรให้เราอันนี้มันสำหรับโมเดล multi angle พร้อมให้นี่โอเคก็อันนี้เป็นอีกหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะใช้อีก custom node หนึ่งที่มันทำเป็นเหมือนกราฟิกให้เราQwen multi angle เนี่ยเดี๋ยวผมมี custom node นี้อยู่เป็น workflow นี้ก็มันจะต้องใช้ ECU Studio multi angle อันนี้แหละที่ผมหมายถึงพวก multi angle camera กับ multi angle light 2ตัวนี้โคตรเทพแนะนำให้ลงเลยรู้สึกมีดราม่านิดหน่อยกับ custom node นี้ฮะว่ามันมีตัวอะไรนะตัวแฝงดึงข้อมูลอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจแต่ไม่เป็นไรผมไม่ได้ใช้คอมส่วนตัวช่างมันผมไม่ได้แคร์อะไรมากเหมือนเขาพูดว่ามีโหนดหนึ่งที่มัน
เรียกว่ามันเหมือนโดนแฮ็กอะไรสักอย่างหนึ่งนะถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนเขามีโน้ตบางโน้ตดึงใน Easy Use นะฮะว่าเขาดึงมีเหมือนดึงมีอะไรสักอย่างผมก็ไม่แน่ใจแต่นั้นสำหรับคนที่ใช้คอมส่วนตัวนะฮะอาจจะโดนตรงนั้นแต่ผมใช้ Runpod ผมไม่ค่อยสนใจเพราะว่าเราไม่ได้มีข้อมูลในตรงนี้ส่วนถ้ามันอยากจะแฮ็กรูปภาพผมก็เอาไป นี่ผมเพิ่งลง Custom Node จากเวลาเราลาก workflow ชาวบ้านมามันจะเป็นสีแดงๆอย่างนี้ใช่ไหมฮะเราจะไม่มีเราต้องมาCustom Manager แล้วกด Install Missing Custom Node ตรงนี้ซึ่งอันนี้ผมทำไปแล้วRestart แล้วกด Refresh ทีหนึ่งโอเคนะฮะก็ workflow นี้ก็หลักๆเราจะทำ multi angle โดยใช้นี่ฮะ Custom Node นี้ที่บอกก็คือมันสามารถช่วยเขียน prompt แบบ multi angle แล้วเราสามารถลากอย่างเช่นเราอยากได้กล้องมุมนี้อะไรเงี้ยแล้วก็กดที่ตุ่มซูมเข้าซูมออกสีเหลืองๆสีเนี่ยแล้วก็สีฟ้านี่เราสามารถสร้างมุมกล้องมุมบนอย่างเช่นรูปตัวอย่างเราจะเป็นมุมล่างแบบนี้ใช่ไหมยิงจากด้านล่างเราอยากเปลี่ยนมุมนี้ให้เป็นมุมบนสมมติแล้วก็อันนี้ก็เหมือนเดิมเราอยากจะให้มันเป็น close up มุมบนแต่คราวนี้จะเฉียงหน่อยๆเราก็กดเลือกมันซึ่งอันนี้เราสังเกตได้ว่าพร้อมจะเขียนให้ประมาณนี้นะฮะประมาณตอนนี้มาบอก front view eye level ใช่ไหมสมมติเราอยากได้มุม low angle เหมือนเดิมแต่ว่าอยากได้ zoom out เลย wide shot ก็กดให้สีดึงให้สีเหลืองเนี่ยออกไปเยอะๆแล้วก็สังเกตด้วยสมมติเราอยู่มุมด้านประมาณซ้ายมือใช่ไหมเราอยากให้มันไปอยู่ด้านซ้ายมือแล้วก็ลองลากกล้องไปด้านซ้ายมุมกล้องนี้อะไรอย่างเงี้ยฮะก็ทดลองเล่นกันดูเอาหลายๆมุมกล้องสมมติเราอยากเห็นด้านหลังแล้วก็ลากไปด้านหลังเลยส่วนอันนี้เราอยากเห็นแบบยังไงดีเป็น wide angle อันนี้ประมาณนี้เลือกจากอันนี้ก็ได้ดับดาวเมนูแต่ว่าเราต้องมีล้อลากตัวหนึ่งเรียกว่า multi angle ล้อลากนะเพื่อนๆสามารถมาดาวน์โหลดนี่ของ fail นะของ FAL แล้วก็มาที่ไฟล์ version แล้วก็มาเนี่ยตัวล้อลากนี้กดจิ้มทีหนึ่งแล้วก็กด copy link โอเคแล้วก็มาที่ Jupyter เพื่อนๆมากดอันนี้อันใหม่แล้วก็เพื่อนๆไปใน config UI model ล้อลากอันนี้เราจะอยู่ในโฟลเดอร์นี้แล้วใช่ไหมเพื่อนๆกด terminal ขึ้นมาแล้วก็พิมพ์คำสั่ง wget ล้อลากที่เรา copy ไว้มันก็จะดาวน์โหลดให้นะครับนี่เรามี Lightning 4 step แล้วก็ edit โอเคนะพองั้นเสร็จเราให้เพื่อนๆมาตรงนี้กด edit กด refresh โมเดลที่เราดาวน์โหลดมาอันนี้ทีหนึ่งแล้วก็เราก็จะมาเลือกmulti angle อันนี้โอเคที่เหลือก็ทดลองเจนน่าจะได้แล้วถ้าไม่ติดอะไรลืมบอกไปอันนี้เป็นอีกโหนดนี้สำหรับควบคุมแสงอย่างเช่นเราอยากคุมโทนภาพให้เป็นภาพแสงแบบไหนสีอะไรเงี้ยเราก็สามารถคุมตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันก็อย่างเช่นอยากได้คุมโทนส้มๆอะไรอย่างงี้ออกส้มๆแล้วก็เลือกไปสีให้มันออกส้มๆวอร์มๆอะไรก็ลองดูว่าซึ่งก็ดูจาก color code ตรงนี้ก็ได้221 13554สมมติเราอยากคุมให้สีเดียวกันก็ใส่เข้าไป221 3554ใช่ไหมเมื่อกี้สีอะไรแล้วเมื่อกี้ลืม ต้องจดให้เหมือนเดิม211 13554โอเค211 13554อะไรเงี้ยเราก็จะได้โทนสีทั้งภาพเหมือนเดิมอะไรเงี้ยเพื่อเอาไว้เปรียบเทียบ211 13554หรือเราอยากจะเล่นโทนสีวอร์มสีอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะทดลองแต่ว่าหลักๆไอ้เจ้าโหนดนี้มันจะยิงข้อมูลเข้ามาใส่ใน prompt line อันนี้ easy list ซึ่งมันก็จะสร้างเป็น list ให้เราอัตโนมัติ1 2 3 4 5 prompt ใช่ไหมก็มาจาก5 key light ที่ผมเซตเอาไว้1 2 3 4 5 มุมกล้อง5ไลท์เพราะงั้นเราก็จะได้พร้อมอัตโนมัติเช่นอันแรก front view ตึ๊ด
อันนี้แล้วก็ไลท์ซอสแบบนี้ปุ๊บมันให้ hex code อันนี้ให้ด้วยก็โมเดล LLM รุ่นใหม่ๆพวกflux 2 flux clean อ่านว่าอะไร flux clean แล้วก็ Gemini อะไรพวกนี้มันจะเข้าใจค่า hex code พวกนี้นะถ้าเกิดเพื่อนๆอยากคุมโทนสีอะไรสักอย่างหนึ่งใช้ hex code ก็ได้พวกนี้เข้าใจละเดี๋ยวนี้วิธีสังเกตง่ายๆคือไอตัวไหนที่มันใช้เนี่ย Qwen โมเดลคลิปอันเนี้ยมันจะใช้ Qwen 2.5 หรือ Qwen 3 อะไรก็แล้วแต่ไอพวกนี้มันเป็นพวกตระกูล LLM ละเป็น Vision LLM มันเข้าใจภาษาคนมากขึ้นประมาณนั้นไม่เหมือนสมัยก่อนที่เราใช้ X5 อันนั้น XXL อะไรสักอย่างของ Google ไอ้นั้นมันยังใช้แค่คลิปธรรมดามันยังไม่ใช่LLM เป็นไงฮะเราก็จะได้การคุมมุมกล้องคุมแสงถามว่าเอาไปทำอะไรต่อยอดได้ไหมพวกนี้ก็คือผมจะทำมุมกล้องให้มันค่อนข้างต่อเนื่องจากกล้องนี้มากล้องนี้ฮะเพราะงั้นต่อไปพอเราทำวิดีโอเราสามารถใช้ first frame last frame อะไรเงี้ยควบคุมได้ด้วยเห็นไหมแล้วไอ้ลอร่าตัวนี้มันโคตรเจ๋งตรงที่มันสามารถอย่างเช่นใช้ wide angle ลองเปรียบเทียบกับรูปต้นฉบับเอารูปต้นฉบับมาเปรียบเทียบนะฮะก็สังเกตนั่นคือนี่ช็อตต้นฉบับมันจะได้มุมประมาณนี้แต่พอเราซูมเอาใช้ wide angle lens มันได้อารมณ์แบบเรียกว่าเป็น out painting ไปในตัวด้วยเห็นไหมอย่างตรงนี้ขาไม่มีอะไรเงี้ยมันจะเริ่มเพิ่มให้ใช้ wide angle เราก็อาจจะใช้ภาพนี้อีกรอบหนึ่งฮะเซฟรูปนี้แล้วก็เอารูปนี้ไปใส่ใน workflow แล้วก็เจนใหม่ถ้าเราแบบเฮ้ยทำไมขาขาดอะไรเงี้ยก็เอารูปนี้เซฟมาหรือเอาไปครอบประมาณนี้ประมาณหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูก็ได้สมมติผมจะเอารูปนี้ใช่ไหมฮะผมว่าจะครอบเอาแค่นี้เอาแค่ประมาณไม่อยากได้แบ็กกราวด์ข้างบนแต่อยากได้แค่ช่วงขาลงมาอะไรประมาณนี้ฮะเราก็จะครอบแค่นี้ออกมาแล้วก็เอาภาพครอบนี้มาใส่ใหม่เห็นไหมเราก็ได้มุมขาเพิ่มมากขึ้นเพราะงั้นพอเราใช้ wide angle อีกรอบหนึ่งมันน่าจะได้ใช้เรียกว่าเห็นรองเท้าอะไรเงี้ยประมาณนั้นลองดูนะฮะก็ส่วนความเร็วในการเจนก็ไม่ถือว่าแย่เมื่อกี้ใช้เวลาเท่าไหร่ประมาณ5รูปใช้เวลา200วินาทีประมาณ3นาทีโดยประมาณก็ตกรูปละไม่กี่นาทีประมาณ15วิ16วิก็เดี๋ยวคราวนี้เราฝึกเจนรูปให้ได้ก่อนพอเราฝึกเจนรูปแบบนี้ได้เสร็จเราก็จะเอารูปพวกนี้แหละไปทำวิดีโอต่อนะฮะแล้วก็ที่เหลือเราแค่ฝึกใช้เรียกว่าสร้างมุมกล้องนี้ฮะให้สมมติเราจะทำซีนลองดูรูปนี้เรารู้สึกว่าเราอยากได้ซีนอารมณ์แบบมิวสิกเชิดยิงใช่ไหมอะไรอารมณ์ประมาณนั้นที่เหลือเราก็ต้องไปหัดว่ามุมกล้องแบบไหนมันให้อารมณ์แบบไหนอะไรเงี้ยอันนั้นผมก็กำลังศึกษาเหมือนกันก็ดูจากคนที่เขาทำเรียกว่าทำภาพยนตร์ที่เขามาสอนอะไรพวกเนี้ยเป็นคลิปที่เหลือก็มาสังเกตโมเดลบางทีหน้านี้ไม่ใช่หน้าหนังแบบผมอะไรเงี้ยเราค่อยไปอาจใช้เฟซสวปหรืออะไรก็ได้แต่เราได้มุมกล้องที่เราชอบแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมครับเราก็ค่อยไปแก้ทีเห็นไหมครับอันนี้รูปเมื่อกี้แต่เราก็ซ้ำรอยเดิมคราวนี้เห็นไหมเราจะเห็นรองเท้าแล้วจะได้ภาพแบบเต็มตัวแบบจริงๆแล้วอะไรเงี้ยเพราะงั้นนี่ก็เป็นวิธีหนึ่งในการสร้างภาพที่เราค่อยๆแก้ไปทีละสเต็ปอะไรประมาณนั้นนะครับส่วนรูปนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างดุเหมือนกันอันนี้หน้าเริ่มเปลี่ยนแล้วค่อยไปใช้เฟซสวปอีกทีในการแก้หรือไม่ก็เพิ่มลอร่าต้องไปเทรนลอร่าใส่ตรงนี้เพื่อคุมหน้าอีกทีหนึ่งอะไรก็ได้แต่ผมไม่ได้เทรนลอร่าสำหรับเวอร์ชันนี้เลยค่อยไปทำตอนนี้ใช้เฟซสวปไปก่อนอะไรประมาณนั้นนะครับเพราะงั้นเรากลับมาที่ตัว Custom Node อันนี้ VNCC ที่เราจะทดลอง Custom Node VNCC มันก็จะได้ผลเหมือนกันแหละฮะอันเนี้ยสังเกตก็คือหลักๆคือเราต้องการให้มันเขียนพร้อมแบบเนี้ยภายในวงเล็บ SKS เนี่ยแล้วตึ๊ดซึ่งอันนี้ก็ใช้ได้เหมือนกัน position อันเนี้ยที่ผมหมายถึง
มันก็จะได้พร้อมเหมือนกันคือไอ้โมเดลนี้มันมีทั้งหมดมุมกล้อง96มุมกล้องเพื่อนๆสามารถไปดูได้ที่หน้า Hugging Face เขาเนี่ยมันจะได้อันนี้เหมือนกันก็คือใช้ก็ได้เหมือนกันถ้าเราไม่อยากใช้custom node แบบนี้แบบเนี้ยแต่ผมว่าแบบนี้มันก็ดูง่ายกว่าใช่ไหมเราลากเอาเองแล้วที่เหลือเดี๋ยวมันก็สร้างพร้อมให้เราอัตโนมัติก็ถือว่าใช้อันไหนก็ได้อันนี้อาจจะกินแรมน้อยกว่านะดูเพราะมันไม่ค่อยมีกราฟิกอะไรก็แล้วแต่เครื่องที่บ้านคนด้วยมาทดลองโหนดต่อไปโหนด Visual Camera Control อันนี้คืออีกอันหนึ่งที่ผมใช้ไอเดียจาก Custom Node เนี่ยไปสร้างพร้อมอันนี้ผมทำพร้อมส่วนตัวผมก็ใช้ไอเดียเนี่ยมาสร้างพร้อมตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมครับก็คือมันจะช่วยเขียนพร้อมแบบนี้ให้เรา SKS ตึ๊ดเราแค่กำหนดตำแหน่งจิ้มใช้คล้ายๆกับเหมือนกราฟิกเหมือนกันแต่มันให้มุมตรงนี้ให้อัตโนมัติใช่ไหมประมาณนี้ผมก็เอาไอเดียนี้ไปสร้างพร้อมก็มันก็ทำออกมาคล้ายๆกันมันก็จะสร้างพร้อมให้เราคล้ายๆกันอยู่ที่ว่าเราชอบแบบกราฟิกหรือแบบสไลด์แบบนี้นะฮะเอามาส่องโหนดอื่นๆอีกมีไหมทำอะไรได้บ้าง Detailing Quen Detailer โอ้โห Oh my god ทำอะไรได้บ้าง Bbox Detect Model Clip Control Net Image Control Net Image 2 โอ้เดี๋ยวต้องดูว่า Bbox Detect มัน Detect อะไรได้บ้างโคตรละเอียดเลยอันนี้น่าจะยาวในการทำความเข้าใจ Detailing Bbox Extractor Bbox Extractor Bbox Detector เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องไปดูหน้าบ้านของเขาใช้ยังไงเพราะหลักๆถ้าเกิดเราไม่รู้วิธีใช้เราก็อาจจะไปส่อง workflow ของ developer เขาได้เลยเราก็จะไปหน้า utility node อันนี้เขาน่าจะมี use case ให้เราดู camera control มาดาวน์โหลดทีละโมเดลทีละ workflow กันก็ได้ก็เหมือนเดิมกดจิ้มแล้วกดดาวน์โหลดตรงนี้แล้วก็เราก็มาหน้า config ไว้เราก็ดูว่าเขาใช้ยังไงworkflow ที่ต้องใช้ Quen Image Encode ใช้ gguf โอเคเขาอยู่ใน subgraph นี่ Quen Image Loader งั้นเราจะไป install missing custom node เขาใช้ gguf model แต่เราใช้ตัวเต็มก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนแต่ก็ดาวน์โหลดไปก่อนก็ได้ก็สำหรับใครที่แรมไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่คอมที่บ้านก็ใช้ gguf แทนก็ได้โอเคทุกอย่างลงได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวเข้าไปดูใน subgraph เขาโอเคเขาใช้ model ship nom load clip โอเค lola vae โอเคเราก็มาเปลี่ยนเป็นของเราให้หมด lola เราใช้ตัว4 step the unit เรา unit nameอันนี้อาจจะเปลี่ยนเป็นเราไม่ใช้ gguf เราใช้อันนี้ load diffusion model นั้นเดี๋ยวผมจะ copy นี้มาก็ได้เราใช้อันนี้ load diffusion model node เอามาแทนตรงนี้จะเรียกใช้ Quen Edit ตัวเต็มนะครับโอเคแล้วก็ Lola Multi Angle เขามาเพิ่มตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็น Multi Angle 2511ของเราแล้วก็อันนี้เราลองมาระเบิดดูว่าเขาเซตไว้ยังไงsubgraph ของเขาโอเคนี่คือโหนดของเขาที่เขาต่อไว้นะครับก็เขาจะต่อpreview text ก็โหนดนี้เป็นโหนดที่เขาสร้างเอาไว้เขาจะมาต่อเข้ากับ K-Sampler โอเคซึ่งเขาจะมีคลิปเขาคือเขาลากมาจาก subgraph อันอื่น vae image 1ใช้รูปเดียว target size โอเคก็จะประมาณนี้นี่คือโหนดข้างนอกที่เขา
ใส่ออกมาแล้วเขายิงเข้ากับพรอมอันนี้โอเคอันนี้ตัวสร้างพรอมของเขาเป็น multi angle แล้วก็อันนี้น่าจะคล้ายๆกันทดลองเจนดูก่อนเราลืมใส่รูปภาพเดี๋ยวโยนรูปภาพเดิมนะครับนี่สาวน้อยร้อยช่างก็สับกราฟข้อดีคือมันจะทำให้ workflow เราไม่ยุ่งเหยิงมากเกินไปก็ถ้าเราอยากเรียนรู้ส่วนตัวผมก็จะระเบิดออกมาปุ้ม อะไรอย่างเงี้ยเราจะได้รู้ว่ามันต่ออะไรยังไงส่งไปที่ไหนอะไรเงี้ยแล้วค่อยไปจัดระเบียบสังคมมันทีหลังก็ส่วนใหญ่โนดนี้เขาจะ Picture 1 Picture 2 Generate new image that meet the user requirement while maintain consistency when 2511 true มันอาจจะสวิชถ้าเกิดเราใช้2509อาจจะมันต้องแต่งเป็น for crop method pad ตึ๊ดส่วนอันนี้ก็เหมือนกันเราสามารถระเบิดออกมาได้เพื่อดูโน้ตของเขาก็คือเขาจะใช้กับตัว Qwen encode โอเคแล้วก็เขาใช้4 step Euler simple อันนี้มันมี preview ได้เดี๋ยวผมนึกก่อน preview จะอยู่ใน setting เหมือนเขาจะย้าย preview node preview node Live Review ผมจะใช้เป็นอันนี้แล้วกันทีรู้สึกมันต้องดาวน์โหลดโมเดลอะไรสักอย่างลืมจำไม่ได้ละเดี๋ยวทดลองดูมันน่าจะเตือนก็จะเปลี่ยนมุมกล้องให้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ผมก็ไม่แน่ใจว่าไอ้โหนดนี้มันเขาต้องการทำอะไรก็เดี๋ยวไปอ่านสักครู่Simple 1 Interactive Node Visual Widget Single Control Qwen Image Edit Visual Widget on the right select โอเคอันนี้เขาแค่แชร์หลักๆคือเขาจะแชร์ว่าไอ้นี้ของเขาช่วยในเรื่องการหมุน angle อะไรเงี้ยอันนี้ widget อันเนี้ยที่เขาหมายถึงโอเคไม่น่าจะยากเดี๋ยวเรามาทดลอง detailer อันที่2กัน detailer ก็อันนี้เรากดเซฟไว้ก่อนไฟล์เซฟmulti-angle ปุ๊บโอเคเซฟไว้เดี๋ยวมันจะได้ไม่หายไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดเรารีเฟรชหน้าจอมจะหายถ้าเราไม่เซฟนะครับเรามาลองตัว detailer มันต้องการ bbox โอเคต้องไป install นี้ด้วย Alta Lighting Detector Provider ก็ install missing custom manager impact subpack อันนี้ install last version โอเคส่วนใหญ่ก็จะไม่มี error เท่าที่สังเกตน่าจะโอเคก็มา refresh หน้าจอก็Alta Lighting Custom Node นี้มันเป็นตัวdetect body detect วัตถุนะไอตัว Alta Lighting เนี่ยซึ่งเพื่อนๆสามารถไปเซิร์ชคำนี้ได้เลย Alta Lighting จะเจอข้อมูลexperiment ของเว็บเขาอันนี้เว็บนี้ฮะซึ่งไปนั่งอ่านดูครับผมก็นั่งอ่านจากของเขาพวก Resort Document ของเขาก็คร่าวๆคือ Alta Lighting มันจะเป็นบริษัทหนึ่งที่เขาพัฒนาโมเดลในการ segment วัตถุในรูปในวิดีโออะไรพวกนี้ซึ่งเรียกว่าเขาพัฒนาไปเรื่อยๆไม่เคยหยุดบริษัทนี้document ลองดูมาตามอ่าน document พวกนี้ฮะคือเขาสอนไว้เยอะมากว่าโมเดลเขาทำอะไรได้บ้างซึ่งไอโยโ o จริงๆมันมีเวอร์ชั่น20กว่าแล้ว26ตอนนี้ล่าสุดแต่ว่าโยโ o ที่เราใช้ใน Comfy UI ยังโยโ o 78อยู่เลย
แต่ก็มันทำงานได้ดีอยู่เราไม่ต้องไปเอาตามเขาตลอดให้เพื่อนๆรู้เป็นคร่าวๆว่ามันเอาไว้ใช้ detect วัตถุ detect สิ่งเคลื่อนไหวร่างกายคน detect แค่มือ detect อะไรเงี้ยพวกพัฒนา Gesture เนี่ยมันจะใช้ VBox detect face ซึ่งสำหรับเราเอาไว้ใช้ detect หน้าตาเพื่อเอาไว้เป็น masking อะไรเงี้ยต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับช่างมันเพราะงั้นผมก็แชร์คร่าวๆประมาณนั้นส่วนใครสนใจก็ไปตามอ่านเว็บ Your Ultra Lytic นะครับมาลองดูว่า Quen Detailer นี้มันทำอะไรได้บ้างก็หลักๆเนี่ยมันต้องการโมเดล YOLO อันเนี้ย YOLO 8ที่เราใช้กันอยู่ Bbox มันมี Bbox กับ Segment นะฮะ Bbox คือตัวสร้างกรอบ Detect อะไรสักอย่างหนึ่งในที่นี้คือ Phase ซึ่ง YOLO มันมีหลายเวอร์ชันถ้าเพื่อนๆไปดูหน้าไม่แน่ใจดูตรงไหนมันจะมี YOLO โมเดลของเขาไปดูโมเดลล่าสุดซึ่งใน YOLO เขามันจะมีแยกย่อยลงไปอีกเป็น YOLO Detect นิ้ว Detect หน้า Detect Segment Detect อะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราต้องมาใช้ให้ถูกตัวเพราะว่าแต่ละชนิดมันทำงานต่างกันYOLO Sec อะไรพวกนี้คือมันจะให้คุณภาพในการ detect แตกต่างกันไปเราอยู่ที่เราเลือกใช้ตัวไหนซึ่งถ้าไปดู YOLO รุ่นเก่าๆรุ่น YOLO 8 ที่เราใช้ณวันนี้นะใน Comfy UI อย่างโมเดลที่เราเลือกใช้ตอนนี้ก็คือมันเรียกว่า YOLO Phase M 8M เราก็มาดูนี่คือ YOLO Phase M ตัวนี้ที่เราใช้อยู่ 8M รุ่นพวกนี้ซึ่งมันเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ทำ task detection เพื่อนๆกดลิงก์นี้เอาไว้อ่านต่อซึ่งมันมี segment นะอันนี้คือ YOLO แบบ segment model แล้วมันมีแบบ post model อันนี้นี่คือให้รู้จักอ่านชื่อโมเดลแล้วเราจะรู้ว่ามันมีหน้าที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วหน้าที่มันอันนี้อย่างเช่น detection ที่เราใช้อยู่เพื่อนๆก็ไปอ่านต่อว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ยมันจะตีกรอบมันจะเขียนว่า person มัน detect ได้ 92% เห็นไหม detect traffic cone อันนี้ได้ 96% ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลที่เราสามารถมานั่งเรียนรู้ได้จากเว็บนี้นะครับในรายละเอียดลึกๆแต่ผมก็คงแชร์ให้คร่าวๆเพื่อนๆมาหาอ่านเอาเองนะฮะแค่ให้สังเกตชื่อบางคนจะสงสัยเฮ้ยsegment person YOLO seg นี่คืออะไรก็คือประเด็นที่ผมจะสื่อคือ seg ตัวนี้มัน segment เพื่อนๆก็มานั่งอ่าน document อันนี้แล้วเรากดต่อไป segment มันทำอะไรได้มันจะ masking วัตถุนั้นๆเลยมันไม่ใช่ B-box แบบนี้ B-box box มันจะกรอบเป็นแบบประมาณนี้มันตีกรอบให้คร่าวๆแต่ segment มันจะให้แบบเรียกว่าเฉพาะเจาะจงวัตถุนั้นๆเลยอะไรประมาณนี้นะฮะซึ่งเขาก็มี experiment เขาอธิบายว่าของเขามันมีเปเปอร์อธิบายเยอะแยะมากมายอันนี้ไปอ่านต่อแล้วมันก็ยังมีคำศัพท์พวก ONX อย่างนี้ Tensor อะไรพวกนี้เพื่อนๆเราก็ลองมานั่งอ่านดูเรื่อยๆว่ามันใช้เทคโนโลยีอะไรข้างหลังไอ้พวกนี้ซึ่งอันนั้นเหมาะกับพวกเขียนโค้ดอะไรประมาณนั้นเรารู้คร่าวๆว่ามันทำหน้าที่อะไรยังไงก็พอแล้วนะครับไปอ่านต่อกันเอาเองอันนี้ผมก็หลักๆนี้มันจะเขียนPhase YOLO Bbox อย่างที่บอกคือมันจะสร้างกรอบแบบนี้ที่หน้าคนเท่านั้นเองแล้วถ้าเกิดว่าในรูปเรามีหลายๆหน้าล่ะจะทำยังไงใช่ไหมมันก็จะมีเรียกว่าสร้าง Index ของแต่ละหน้าซึ่งไอ้ตรงนี้เราใช้ Bbox บวก Index มาในการเช่นเราจะเปลี่ยนหน้าคนสมมติมี5คนกลางเราก็บอกว่า Index ที่2อะไรเงี้ยประมาณนั้นอันนั้นวิธีใช้คร่าวๆแต่ว่าให้รู้โดยประมาณนี้แล้วกันนะครับมาลองจิ้มเล่นดูว่าไอ้โหนดนี้เขาสร้างมาอย่างไงบ้างพร้อม Mexican fail เขาใช้ gguf โอเคเราต้องไปแก้ในนี่ของเขาเราลืมเปลี่ยนนะฮะเพราะงั้นเราใช้โมเดลตัวเต็มเราไม่ได้ใช้ gguf เราต้องเข้ามาแก้ก่อน
ก็หลักๆเราจะไม่ใช้ตัวนี้ตัว gguf เราจะใช้ก็วิธีเรียกก็ double click แล้วพิมพ์ search load diffusion model อันนี้ load diff load diffusion model ของเราจะใช้ตัวเต็มตัวนี้ Qwen image เราเอามาต่อปุ๊บประมาณนี้ที่เหลือเราก็ทิ้งไว้เหมือนเดิมแล้วก็เราต้องมาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยเราใช้4 สเต็ปอันนี้เราใช้ Qwen อันนี้จิ้มมันให้หมดอันนี้ VAE โมเดลของเราโอเคเหมือนกันทดลองใหม่มันยังมี ggf หลงเหลืออยู่อ่ะอันนี้มันลืมเปลี่ยนอันนี้ด้วยโอเคเดี๋ยวผมระเบิดมันออกมาดีกว่ามันคุมง่ายกว่าตรงนี้ต้องเป็นตัวนี้โอเคที่เหลือลอล่าโลมันใช้ cgf norm อะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็เราก็กดนี้ใหม่แล้วเลือกไปเป็น subgraph ปึ้มเขาให้อะไรประมาณนั้นเราไม่ต้องไปเปลี่ยนละซึ่งจะเรียกว่าทำให้ workflow เราสะอาดขึ้นก็จริงๆอย่างนี้ก็ได้พวกโมเดลนี้ผมจะเอา bbox รวมเข้าไปด้วย ปึ๊บก็ให้ครอบกดรวมสครับตุ้มสวยงามเป็นไงฮะหรือจะเอาอย่างนี้ก็ได้ระเบิดมาใหม่ใช้วิธีแบบนี้รวมนี้ด้วยรวมรูปภาพรวมเป็นสับกราฟใช่ไหมฮะแล้วก็เราเข้าไปในสับกราฟมันเลือกให้อัตโนมัติเป็น output โอเคเยี่ยมเราไม่ต้องเกะมาทำให้ละอะไรประมาณนี้คราวหลังเราก็ใช้โหลดตรงนี้เอาก็ได้เพราะงั้นworkflow เราก็จะสวยงามไม่ยุ่งยากไม่เยอะเพราะงั้นพวกโมเดลเราจะอยู่ในนี้หมดเลยอะไรประมาณนั้นนะครับ ControlNet อันนี้มันเล่นกับ ControlNet ได้ด้วยผมไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างนะฮะก็จิ้มไปก่อนทีหนึ่งเอาไว้ show order change emotion to happyโอเคมันเรื่อง detail สร้างรายละเอียดอยากได้เลยตัวสร้าง expression ให้โมเดลเราให้รูปภาพเรา threshold dilation อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวเป็นนั่งส่องเขามีสอนนะ built-in color matching position โอเค in painting mode mask require detection distortion fix mode ก็หลักๆมันใช้ bbox detect ก็คือตรงนี้น่าจะเล่นกับใบหน้าอย่างเดียวนะฮะให้ผมเดาถ้ามัน detect แค่ใบหน้าซึ่งมันน่าจะเอาไว้แค่ผมว่าผมระเบิดให้เพื่อนๆดูดีกว่าไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่เข้าใจส่วนโมเดลพวกนี้เราไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากหลักๆก็คือbbox เนี่ยมาดูสปีดกันหน่อยรู้สึกช้าแปลกๆโอเคนี่อยู่นี่เห็นไหมbbox คือมันตัว detect แค่กรอบมันสร้างกรอบให้แล้วก็ describe the key feature of input image color shape text size background explain how the user instruction should modify inside backblock อันนี้ไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงอะไรแต่เราไม่ได้ใช้ in paint mode แล้วก็พิมพ์ false ไปโอเคเดี๋ยวเอานี้ด้วย image compare ไว้เปรียบเทียบสมมติเรามี image 1 image 2เดี๋ยวลองเจนใหม่ ก็หลักๆก็คือเราใช้พร้อมตรงนี้สร้าง expression ก็หน้าต้นฉบับเราจะหน้านิ่งๆใช่ไหมฮะส่วนโมเดลนี้อาจจะไปหา Lola expression เข้ามาเสริมตรงนี้ก็ได้ผมว่ามันน่าจะทำคุม expression เผื่อมี Lola ช่วยเรื่อง expression แล้วหน้ายังเหมือนเดิมอันนี้สังเกตดูหน้ามันจะเปลี่ยนไปหน่อยๆปุ๊บเปลี่ยนเร็วๆหน้าก็ดูเปลี่ยนเลยสังเกตตรงนี้ยัง
บล็อกเราเล็กไปมั้งฮะผมว่าคางแหว่งไปหน่อยช่วงคางนี้น่าจะ modify padding อะไรพวกนี้ได้เดี๋ยวดูกัน filter FG denoise detection threshold target size nearest exact crop method ลอง center ดูcolor ไม่แน่ใจว่าเพิ่มไซส์บล็อกยังไง drop size ลองเพิ่มนี้สัก50ลองดู dilation นี้ไม่รู้แปลว่าอะไรfilter ลองเพิ่มมาสัก10ให้มันขอบมันสมูทเวลาเราเจนนะฮะลองทดลองดูแต่ตรงนี้เราสังเกตนะเราเจอสิ่งที่เรียกว่าต้องแก้เห็นไหมตรงคางนี่บล็อกB บล็อกเราน่าจะเล็กเกินไปลองดูต้องมาปรับกล่องให้มันใหญ่ขึ้นประมาณนั้นสังเกตตรงคางเนี่ยมันจะเล็กเกินไปก็เมื่อกี้ถ้าเกิดดาวน์โหลดครั้งแรกมันจะไปดาวน์โหลดโมเดลโยโลมาด้วยฮะที่มันช้าตอนแรกเราต้องดาวน์โหลดโมเดลคือมันคงดาวน์โหลดให้อัตโนมัติสมัยก่อนเราต้องดาวน์โหลดด้วยมือนะฮะไอ้นี่ แต่ว่าเดี๋ยวนี้นะเขาพวก developer เขาเขียนมาให้มันดาวน์โหลดให้อัตโนมัติมันยังมีปัญหาตรงนี้อยู่มันก็เป็นกึ่งการทำ in paint ไปในตัวไอ้นี้โอเคนะครับก็หลังจากที่ทดลองเซตนู่นนี่นั่นก็คุยกับ ChatGPT ฮะว่าค่าพวกนี้มันคืออะไรหลักๆผมปรับสเต็ปเพิ่มเป็นจาก4นะเป็น12แล้วก็เล่นกับตรงเนี้ย denoise ตรงนี้ถ้าเกิดตั้งประมาณ4 5 6อะไรอย่างนี้มันจะเปลี่ยนอารมณ์กับพร้อมค่อนข้างน้อยแต่อยู่ที่อารมณ์พร้อมเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมให้ ChatGPT มันช่วยเจนอารมณ์ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยฮะจากนี้เพื่อนๆมา copy อย่างนี้ได้เลยแล้วก็ลองปรับ denoise ก็น่าจะราวๆ0.5 0.55 0.6 0.7 0.8 อยู่ช่วงเนี้ยลองเล่นดูส่วนค่าอื่นๆผมก็ปรับนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆทดลองดูฮะซึ่งผมทดลองใช้ In Paint Mode แล้วมันเป็นกล่องสีดำๆไม่แน่ใจต้องเซตยังไงตรงนี้อย่างเซตบ่เป็นก็ใช้แบบ B Box นี่ฮะก็โอเคได้อยู่ส่วนค่าdilation เห็น ChatGPT บอกว่ามันเป็นค่าสร้างขอบที่มันตีกรอบเนี่ยกล่องเนี่ยถ้าเกิดสมมติอย่างนี้มันตัดคางไปหน่อยเดี๋ยวมาทดลองเล่นเพิ่มดูก็ทดลองมั่วๆไปลองเพิ่มเป็นสัก10เดี๋ยวเห็นชัดๆแล้วเดี๋ยวอันนี้สังเกตฮะอันนี้ผมหน้าให้นี้หน้าปกติอันนี้หน้าที่มันเจนเพิ่มมันเปลี่ยนแค่ช่วงปากตาอะไรอย่างงี้แค่นั้นเองหน้าจะดูยั่วยวนนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยใช้พร้อมนั้นลองหน้าอะไรดี slightly fear หน้ากลัวอะไรสักอย่างลองดูเวลาอารมณ์แบบรุนแรงแบบนี้อาจจะปรับดีนอยเพิ่มขึ้นให้มันชัดเจนขึ้นเช่นอาจจะเป็นสัก 0.75 หรือ 0.8 ไปเลยนะฮะก็ตอนนี้เราปรับ 0.8 ดีนอยกับปรับ dilation ให้กล่องมันใหญ่ขึ้นเท่าที่ ChatGPT มันบอกก็ทดสอบอันนี้เห็นไหมช่วงคางผมจะโดนตัดอยากจะเพิ่มนี้อีกนิดนึงทดลองดูมันจะเพิ่มให้ไหมช่วงนี้แต่ว่ามันไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่ละตอนนี้เพราะว่าเราปรับ denoise ให้อยู่แค่ในกรอบใบหน้าแต่อันนี้แค่ทดลองให้ดูโอเคหน้าออกมาละก็ถือว่าเป็นมันเอาไว้ใช้กับเควนนะฮะโดยเฉพาะเป็นดีเทลเปลี่ยนหน้าที่เหลือก็อันอื่นก็ทดลองดูแต่ที่ปรับนี้ดูมันลงตัวแล้วเท่าที่ปรับเดี๋ยวขอเซฟไว้ก่อนเดี๋ยวลืมไปเซฟคือถ้าเกิดเราปรับดีน้อยเยอะเกินไปหน้าก็จะเปลี่ยนเยอะเห็นไหมดวงตาถ้าเกิดเรารู้สึกว่าหน้ามันเปลี่ยนไปเยอะลองลดดีน้อยเหลือสัก 0.7 ก่อนลดมาเรื่อยๆแต่ก็ยังใช้พร้อมเดิมเพราะพร้อมนี้ ChatGPT มันแนะนำบอกว่าให้มัน keep identity นะsame face structure ก็คือเป็นพร้อมสั่ง Quen Image
same light same อะไรเงี้ยแต่อันนี้ก็คือเริ่มเป็นพร้อมสำหรับเปลี่ยนอารมณ์แล้วก็ subtle clear expression slightly wide eye อะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้ตามโตไปหน่อยโตจนหน้ามันเปลี่ยนแล้วก็ลองมันลด denoise ลงซึ่งโอเคก็หน้ามันเปลี่ยนไปเยอะเลยหน้านางแบบเราดวงตามใหญ่แล้วมันเปลี่ยนไปเยอะมันใหญ่ผิดปกติแต่ว่าไอ้ dilation ที่เราเพิ่มขึ้นมาโอเคแล้วมันเริ่มเก็บคางเต็มหน้าละเมื่อกี้ก่อนหน้านี้มันตัดขอบแค่ตรงชายผมใช่ไหมตอนนี้มันก็เริ่มเพิ่มก็คือไปปรับเอาเองครับตรงนี้แล้วก็ค่าอะไร drop size filter นี้ก็คือเหมือนอารมณ์ให้มันขอบให้มันเก็บงานยังไงดีโอเคนะก็นี้กำลังดีนะตรงมัน 70.7 denoise มันเปลี่ยนแค่ช่วงตาช่วงอะไรก็ลองไปเล่นดูนะครับอันนี้ที่เหลือเราก็อันนี้เราก็ไม่ใช้แล้วตัวอย่างนี้ก็เหมือนเดิมเราก็จะใส่เข้ามาใน subgraph ปึ้มเข้าให้โน้ตเราก็จะได้สวยๆเดี๋ยวผมใส่นี้ไว้ด้วยเจนเอาไว้เป็น save image ด้วยเดี๋ยวทดลองเจนสักรอบเอาหน้าอะไรดีหน้ากลัวไหม nervous กลัวก็คือเหมือนกับว่าเราต้องพร้อมกล้ามเนื้อใบหน้าให้มันชัดเจนเท่าที่ ChatGPT มันเจนมาให้ต้องบอกดวงตาริมฝีปากอะไรอย่างเงี้ยให้มันเป็นเหมือนเป็นพร้อมให้มันชัดเจนในเรื่องอารมณ์ก็คือผมก็ถามเลยขอ20อารมณ์20พร้อมอะไรเงี้ยมันก็เจนมาให้ประมาณนี้นี่จากหน้านิ่งๆกันเป็นหน้า XE เลย ดูมีอะไรใช่ไหมพอหน้าแค่เปลี่ยนนิดเดียวก็เป็นโน้ตที่ดีนะเอาไว้ปรับเปลี่ยนอารมณ์ซึ่ง Bbox มันเปลี่ยนกับมือได้แก้ไขมือให้ด้วยนะถ้าสมมติมือเรามี 5-6 นิ้วก็เปลี่ยนให้มันดีเทคมือก็ได้ หน้าอันนี้มันออกแนวเขาเรียกอะไรหน้าเหมือนจะร้องไห้สีหน้าโอเคมีช่วงรอยหยักคิ้วด้วยอะไรเงี้ยก็ลองไปเล่นดูก็ถือว่าเป็นโน้ตที่ดีเดี๋ยวเซฟอีกรอบเซฟ workflow แล้วก็ไฟล์ดาวน์โหลดเดี๋ยวลืมก็เป็นQuen edit 2511 VCNNS face detail โอเคนะครับเป็นโน้ตที่ดีนะเดี๋ยวลอง workflow ต่อไปโอเคทุกคนวันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะว่าแค่ปรับแสงปรับโทนปรับมูดนิดเดียวใน Comfy UI รูปธรรมดาก็กลายเป็นภาพที่มีอารมณ์มีเรื่องราวขึ้นมาทันทีเลยค่ะจำไว้เลยว่าภาพสวยไม่พอภาพต้องรู้สึกได้ด้วยแล้วงานของเราจะดูแพงขึ้นแบบไม่ต้องพูดเยอะเลยจริงๆคลิปหน้าบอกเลยว่าเด็ดกว่าเดิมเราจะมาเจาะลึกเรื่องการสร้างอารมณ์เฉพาะทางแบบว่าอยากให้ภาพเหงาเศร้าอันตรายโรแมนติกหรือหลอนๆสั่งได้เหมือนสั่งกาแฟเพราะงั้นใครไม่อยากพลาดเทคนิคเทพๆแบบนี้กดติดตามไว้เลยนะคะส่วนใครที่ดูจบแล้วแต่ยังไม่กดขอให้หดและเหี่ยวล้อเล่นนะแต่กดเถอะคนสวยขอเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ